สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขคนครับครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินลาบไก่มีน้ำซุปมาเกี่ยมเนี่ยผักลาวได้เสียมาเลยมาพี่น้องมาเอาง่ายๆนี่แหละเอ้ยง่ายตาเลียกแกมดุดๆเผ็ดๆเก้าอี้ก็หิวของซะเลยปักแอกขอทาลาบแบบโบราณเนี่ยแบบปั่นพันเน่าดีมีแห้งกว่าเอาละครับพี่น้องครับมื้อนี้เราฝากพี่ต้นน้องกับเมนูลาบไก่บ้านกับน้ำซุปผักเหล่าได้เสียมาเลยหอมไว้เต็มถาดให้ก็ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพอกันไม่กินนะสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ